พื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบและอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารพยากรณ์อากาศประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ในช่วงต้นเดือนและในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์บริเวณประเทศไทยทางตอนบนอากาศจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยโดยจะมีอากาศหนาวเย็นเกือบทั่วไปกับจะมีหมอกหนาในหลายพื้นที่จากนั้นลักษณะอากาศจะแปรปรวนโดยจะมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่และอากาศจะอุ่นขึ้นแต่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนเล็กน้อยสำหรับขึ้นลมบริเวณอ่าวไทยในช่วงต้นและกลางเดือนยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับในบางช่วงจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรทั้งนี้เนื่องจากช่วงต้นและช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังคงแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนเป็นระยะจากนั้นจะมีกำลังอ่อนลงประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยในช่วงต้นและในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์จะเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมแทนนะครับสรุปในเดือนกุมภาพันธ์นี้คาดว่าอุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยส่วนปริมาณฝนโดยรวมเฉลี่ยจะน้อยกว่าค่าปกติ 20-30% ขอให้ระวังนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้มักจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศเมียนมาผ่านประเทศไทยทางตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางพื้นที่และอาจมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในเดือนกุมภาพันธ์ช่วงต้นและช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ยังคงมีอากาศหนาวเย็นทั่วไปกับจะมีหมอกหนาในหลายพื้นที่หลังจากนั้นลักษณะอากาศจะแปรปรวนโดยอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นและจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในหลายพื้นที่แต่ยังคงจะมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้านะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้นและกลางเดือนกุมภาพันธ์ยังคงมีอากาศหนาวเย็นทั่วไปจะมีหมอกหนาในหลายพื้นที่จากนั้นลักษณะอากาศจะแปรปรวนโดยอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นและจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในหลายพื้นที่แต่ยังคงจะมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคกลางในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนกุมภาพันธ์ยังคงมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปรวมถึงอากาศหนาวในบางพื้นที่ในบางวันนะครับทางตอนบนของภาคกับจะมีหมอกหนาในหลายพื้นที่หลังจากนั้นลักษณะอากาศจะแปรปรวนโดยจะเริ่มมีอากาศอุ่นขึ้นฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ส่วนการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกในเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงต้นและในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ยังคงมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปจะมีอากาศหนาวในบางพื้นที่ในบางวันนะครับส่วนมากทางตอนบนของภาคกับจะมีหมอกหนาในหลายพื้นที่หลังจากนั้นลักษณะอากาศจะแปรปรวนโดยอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นและจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในหลายพื้นที่ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ในช่วงต้นและในช่วงกลางเดือนทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรหลังจากนั้นจะมีกำลังอ่อนลงส่วนการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกในเดือนกุมภาพันธ์ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนกุมภาพันธ์ยังคงมีอากาศเย็นเป็นระยะจะมีหมอกหนาในหลายพื้นที่จากนั้นลักษณะอากาศจะแปรปรวนโดยอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นและจะมีฝนฟ้าคะนองในบางวันเข้ามานะครับหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วไปสุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมาโชคดีมีความสุขขอบคุณและสวัสดีครับ